สวัสดีครับติ่ง DIY ครับวันนี้นะครับผมพาทุกคนมานั่งใน BYD ถางรุ่นปี 2022 นะครับซึ่ง BYD ถางเนี่ยก็จะเป็น flagship SUV จากทางค่าย BYD นะครับ BYD ถางเองเนี่ยจะมีทั้งรุ่นไฟฟ้า 100% ซึ่งก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีแบ่งเป็น 6 ที่นั่งแล้วก็ 7 ที่นั่งนะฮะตัวรถเองเนี่ยก็จะมาพร้อมกับ roof rack นะฮะซึ่งสามารถที่จะติดตั้งเต็นท์ได้นะเผื่อใครที่ชอบไปแคมปิ้งก็สามารถที่จะติดตั้งเต็นท์ได้บนหลังคานะครับนอกเหนือจากรุ่นไฟฟ้าล้วนแล้วเนี่ยก็ยังจะมีรุ่นที่เป็น Plug-in Hybrid นะครับซึ่ง Plug-in Hybrid เนี่ยจะมี 2 แบบแรกคือ DMP นะฮะ DMP เนี่ยจะสามารถชาร์จ DC ได้ด้วยนะฮะชาร์จไวได้ด้วยอีกรุ่นหนึ่งจะเป็น DMI นะฮะ DMI นี่ก็จะเป็นรุ่นที่ชาร์จไฟบ้านได้อย่างเดียวหรือชาร์จ AC ได้อย่างเดียวนะฮะและ DMP เนี่ยจะมีสมรรถนะดีกว่านะครับอย่างเช่น0 ถึง 100เนี่ยตามสเปคเขาจะเขียนไว้ที่ 4.3 วินะครับรองลงมาก็จะเป็นเจ้าตัวนี้ถ้าเป็นมอเตอร์คู่นะครับก็จะมีสมรรถนะที่แรงใช้ได้เลยนะฮะเรามาสรุปสเปคและรายละเอียดของ BYD ถาง EV รุ่น B 2022 กันก่อนนะครับตัวรถมีความยาว 4,900 มิลลิเมตรกว้าง 1,950 มิลลิเมตรสูง 1,725 มิลลิเมตรฐานล้อยาว 2,820 มิลลิเมตรแทร็กล้อหน้ากว้าง 1,650 มิลลิเมตรแทร็กล้อหลังกว้าง 1,630 มิลลิเมตรมีให้เลือก 3 รุ่นหลักคือรุ่นเบสิกรุ่นระยะไกลและรุ่นขับ 4โดยที่แต่ละรุ่นสามารถเลือกได้ว่าจะเอา 6 หรือ 7 ที่นั่งนะครับซึ่ง 6 ที่นั่งก็จะมาพร้อมที่นั่งสุดหรูปรับด้วยไฟฟ้าพร้อมระบบนวดระบายอากาศและทำความร้อนและมีช่อง USB เพิ่มให้ถือเป็น SUV ขนาดกลางที่ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันครับรุ่นเบสิกมีน้ำหนักตัวรถ 2,360 กิโลกรัมรุ่นระยะไกลมีน้ำหนักตัวรถ 2,440 กิโลกรัมและรุ่นขับ 4 มีน้ำหนักมากสุดที่ 2,560 กิโลกรัมทุกรุ่นรองรับน้ำหนักเพิ่มได้ 525 กิโลกรัมส่วนความจุเก็บสัมภาระด้านหลังจะอยู่ที่ 940 ลิตรไปจนถึง 1,655 ลิตรเมื่อพับที่นั่งแถวหลังลงทั้งหมดรุ่นเบสิกใช้เบลดแบตเตอรี่ LFP ขนาด 90.3 กิโลวัตต์อเวอร์วิ่งได้ระยะทาง 600 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จตามมาตรฐาน CLTC ชาร์จไวสุดที่ 110 กิโลวัตต์รุ่นอื่นใช้เบลดแบตเตอรี่ LFP ขนาด 108.8 กิโลวัตต์อเวอร์โดยรุ่นระยะไกลวิ่งได้ 730 กิโลเมตรและรุ่นขับ 4 วิ่งได้ 635 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จตามมาตรฐาน CLTC ทั้ง 2 รุ่นชาร์จไวสุดที่ 170 กิโลวัตต์ทุกรุ่นรองรับ V2L กำลัง 2.2 กิโลวัตต์ภายในรถโดยไม่ต้องใช้ตัวแปลงหรือจากช่องชาร์จ GBAC ด้านนอกที่กำลัง 6 กิโลวัตต์รุ่นเบสิกใช้มอเตอร์เดี่ยวแบบแม่เหล็กถาวรขับหน้ากำลังรวม 168 กิโลวัตต์หรือ 228 แรงม้าแรงบิดสูงสุดรวม 350 นิวตันเมตรทำความเร็วสูงสุดที่ 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและเร่งจาก 0 ถึง 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใน 3.9 วินาทีรุ่นระยะไกลใช้มอเตอร์เดี่ยวแบบแม่เหล็กถาวรขับหน้ากำลังรวม 180 กิโลวัตต์หรือ 245 แรงม้าแรงบิดสูงสุดรวม 350 นิวตันเมตรทำความเร็วสูงสุดที่ 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและเร่งจาก 0 ถึง 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใน 3.9 วินาทีเช่นกันรุ่นขับ 4 ใช้มอเตอร์คู่แบบแม่เหล็กถาวรกำลังรวม 380 กิโลวัตต์หรือ 517 แรงม้าแรงบิดสูงสุดรวม 700 นิวตันเมตรทำความเร็วสูงสุดที่ 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและเร่งจาก 0 ถึง 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใน 1.98 วินาทีและ 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใน 4.4 วินาทีท้องรถต่ำสุดสูงจากพื้นประมาณ 155 มิลลิเมตรใช้ช่วงล่างด้านหน้าของ McPherson ด้านหลังแบบมัลติลิงก์อิสระและในรุ่นขับ 4 สามารถปรับระดับความนุ่มความแข็งได้รุ่นเบสิกและรุ่นระยะไกลมาพร้อมล้ออลูมิเนียมขนาด 20 นิ้วและยาง 255/50R20 ส่วนรุ่นขับ 4 มาพร้อมล้ออลูมิเนียมขนาด 21 นิ้วและยาง 265/45R21 ฟีเจอร์ความปลอดภัยจัดเต็มทั้ง 3 รุ่นขับ 4 จะพิเศษกว่ารุ่นอื่นเพราะมาพร้อมระบบเบรกของ Brembo ส่วนฟีเจอร์การขับขี่รุ่นเบสิกจะไม่มีระบบเตือนการชนด้านหน้าและหลังและไม่มีระบบช่วยการขับขี่อัตโนมัติอื่นนอกเหนือไปจาก Cruise Control แบบ Stop and Go ส่วนการจอดอัตโนมัตินั้นจะมีในรุ่นขับ 4 เท่านั้นส่วนฟีเจอร์ความสะดวกสบายเฉพาะรุ่นขับ 4 ที่จะมาพร้อมพวงมาลัยปรับไฟฟ้าพร้อมทำความอุ่นได้และมีระบบน้ำหอมซึ่งรุ่นอื่นจะไม่มีสีตัวถังมีให้เลือก 5 สี
สีที่ไม่ต้องเพิ่มเงินมี 3 สีคือสีขาว สีดำ สีเทา ส่วนสีแดงเพิ่มเงิน 2,000 หยวน หรือประมาณ 1,500 บาท และสีน้ำเงินเพิ่มเงิน 3,000 หยวน หรือประมาณ 17,750 บาท สีภายในรุ่น 7 ที่นั่งมีสีเดียวคือสีน้ำตาลตัดดำ ส่วน 6 ที่นั่งมีสีขาวตัดเทาให้เลือก ส่วนราคารุ่น 7 ที่นั่งนั้นเฉพาะรุ่นเบสิกจะได้รับเงินสนับสนุนเพราะต่ำกว่า 300,000 หยวน ราคาก่อนรับเงินสนับสนุนอยู่ที่ 291,140 หยวน หรือประมาณ 1,540,000 บาท รุ่นระยะไกลราคา 39,800 หยวน หรือประมาณ 1,640,000 บาท และรุ่นขับ4ราคา 339,800 หยวน หรือประมาณ 1,800,000 บาท และหากเปลี่ยนเป็น 6 ที่นั่งราคาจะบวกเพิ่มอีก 10,000 หยวน หรือประมาณ 53,000 บาท ลูกค้าได้สิทธิ์รับประกันแบตเตอรี่ระบบขับเคลื่อนและระบบควบคุมไฟฟ้าตลอดอายุการใช้งานแต่จำกัดระยะไม่เกิน 30,000 กิโลเมตรต่อปี ส่วนการรับประกันตัวรถจะอยู่ที่ 6 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตรครับซึ่งรอบที่แล้วเราได้ไปชมพรีวิวภายในและรอบตัวรถไปแล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้ชมก็ไปชมกันได้นะครับและหากใครชอบดูแบบ VR ก็ไปชมพรีวิวแบบ VR กันได้เลยนะครับตัวนี้จะใหญ่กว่าSong Plus EV ที่เราไปลองมาก่อนหน้านี้ในรอบนี้พวกเราได้โอกาสมาทดสอบการขับเพิ่มเติมหลักๆก็เรื่องระยะการวิ่งอัตราเร่งการชาร์จและอื่นๆเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการขับขี่และเก็บตกอื่นๆเพิ่มเติมจากตอนที่เราไปพรีวิวกันนะครับหลายคนที่อยากจะมีใบปัดน้ำฝนหลังถัง EV จัดให้ครับพร้อมฉีดน้ำล้างได้ด้วยตัวใบปัดจะยึดด้านบนของฝากระโปรงหลังนะครับกระโปรงหน้าไม่มีพื้นที่เก็บของจะเป็นพื้นที่เก็บอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆมีการจัดระยะห่างของอุปกรณ์ค่อนข้างดีซึ่งน่าจะสามารถระบายความร้อนได้ดีครับในจีนจะไม่มีกล่อง EVCC เหมือนในไทยนะครับคนละมาตรฐานการชาร์จมีระบบกระจังหน้าดูดอากาศอัจฉริยะเพื่อควบคุมอุณหภูมิในระบบมาดูไฟเตือนต่างๆนะครับไฟฉุกเฉินไฟเลี้ยวซ้ายไฟเลี้ยวขวาไฟเบรกและรอบนี้ทางศูนย์ให้ลองใช้กุญแจ NFC และบลูทูธไม่ได้ให้กุญแจหลักมาให้ครับกุญแจหลักก็จะมีกุญแจที่เป็นดอกในการไขเปิดรถได้เวลารถไม่มีไฟนะครับซึ่งข้อดีของการใช้กุญแจบลูทูธผ่านแอปบนมือถือนั้นยกตัวอย่างง่ายๆคือหากมีรถมาจอดติดกันหรือเปิดประตูไม่ได้แบบนี้ก็สามารถทำการควบคุมรถให้เคลื่อนที่ออกมาได้ผ่านการเชื่อมต่อโดยใช้บลูทูธโดยที่เราต้องอยู่ในระยะเชื่อมต่อได้และต้องระมัดระวังสภาพรอบข้างนะครับและหากไม่ได้ทำการควบคุมต่อเนื่องเพื่อความปลอดภัยระบบจะให้ยืนยันการควบคุมอีกครั้งครับHUD ก็ยังมองเห็นได้ชัดเจนทั้งตอนกลางวันและกลางคืนปรับตำแหน่งความสูงได้เหมือนกันกับ BYD ฮั่นตัวใหม่นะครับ DVR ที่มากับรถจะบอกรายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับการขับขี่ด้วยนะครับเช่นความเร็วการแจ้งเตือนการคาดเข็มขัดนิรภัยสถานะของเกียร์ระดับการเหยียบคันเร่งการเหยียบเบรกและสถานะไฟต่างๆรวมถึงหมายเลขตัวถังและเวลาที่ทำการขับขี่อยู่แต่เราจะดูกันแค่สถานะที่เกี่ยวกับการขับขี่นะครับเช่นในตัวอย่างนี้หากเรากำลังใช้การจอดอัตโนมัติจะเห็นได้ว่าไม่มีการเหยียบคันเร่งนะครับไม่รู้ได้ยินเสียงไหมนะฮะไม่รู้ว่ามันอัดเสียงหรือเปล่าตรงนี้จะมีฝาปิดนะผมปิดอย่างนี้ก็ได้ปิดอย่างนี้มองไม่เห็นละนะครับหรือเปิดก็ได้นะครับและกล้อง DVR ด้านในจะมีการอัดเสียงด้วยครับแต่ไม่ได้บอกสถานะต่างๆตอนที่เราขับขี่กล้องตรวจจับสภาวะของคนขับหรือ DMS นั้น
ก็จะมีฝาปิดมาให้นะครับ เหมือนกันกับ BYD HAND ตัวใหม่ เราก็นำมาทดสอบในเส้นทางประจำที่เรานำมาทดสอบนะครับ คือเอาไปวิ่งบนวงแหวน 5 ซึ่งผมก็กะเวลาว่านอนแต่หัวค่ำหน่อย แล้วตื่นมาแต่เช้าตรู่เลย วิ่งประมาณสักตี 4ห้ามเกิน 6 โมง จะได้วิ่งสัก 2 รอบก่อนที่รถจะติดนะครับ ก็เลยไปทำการทดสอบตั้งแต่ประมาณตี 4กว่าๆเลย นอนแต่หัวค่ำเลยนะครับ จะวิ่งได้ไกลแค่ไหน จะใช้พลังงานเยอะหรือน้อยยังไง ไปชมกันเลยครับ คราวนี้เรามาตั้งค่าเล็กน้อยก่อนการทดสอบระยะสั้นๆ โดยเริ่มจากการรีเซ็ตทริป A ให้เป็น 0 และรีเซ็ตอัตราการใช้พลังงานและความเร็วเฉลี่ยของการขับทริปให้เป็น 0 เช่นกันก่อนเริ่มนะครับ โดยที่เราเริ่มต้น10กันที่แบตเตอรี่ 82% และระยะวิ่งที่เหลือแสดงค่าบนจอ 521 กิโลเมตรนะครับ เราทดสอบวิ่งในโหมดสปอร์ต เปิดแอร์ 24 องศาแบบออโต้ ตั้งค่าเบรกกู้คืนพลังงานในระดับสูงสุด และวิ่งในความเร็วในช่วง 90-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยใช้งาน Intelligent Cruise Control เป็นหลักนะครับ จอแสดงผลหลังพวงมาลัยขนาด 12.3 นิ้ว จะแสดงตำแหน่งของรถเลนข้างเคียงด้วยนะครับ เหมือนกันกับ BYD HAND ตัวใหม่ ถ้าทุกคนดูจากกล้อง DVR ก็จะเห็นได้ว่าไม่มีการเหยียบคันเร่งนะครับ รถจะวิ่งตามรถคันหน้าและจะวิ่งไม่เกินความเร็วที่ตั้งไว้ที่ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในบางกรณีที่ความเร็วขึ้นเกินระดับจะเกิดขึ้นในช่วงที่ไม่มีรถอยู่ข้างหน้า และกำลังวิ่งลงเนินนะครับ แต่ระบบจะปรับความเร็วให้ภายในไม่กี่วินาที ในกรณีเดียวกันหากมีการวิ่งขึ้นทางที่ชัน ความเร็วจะลดลงเล็กน้อยก่อนที่ระบบจะทำการปรับความเร็วให้ครับ ภายในไม่กี่วินาที ซึ่งเท่าที่ลองมายังไม่มีโหมดการขับขี่แบบแป้นเดียว หรือ One Pedal นะครับ ส่วนเบรกกู้คืนพลังงานปิดการทำงานไม่ได้ แต่สามารถปรับได้ 2 ระดับคือระดับปกติและระดับมากสุด ตรงนี้แล้วแต่ความเคยชินนะครับ ตอนขับช่วงแรกอาจจะเลือกระดับปกติแต่ระดับมากสุดเองก็ไม่ได้หนุ่มมากครับ อาจจะเพราะชินไปแล้วนะครับ หลายคำถามสอบถามมาเรื่องไฟหน้า ซึ่งช่วงเวลาที่เราทดสอบเป็นช่วงที่ใกล้สว่าง และถนนที่นี่ก็ไฟสว่างพอควร จึงยังไม่สามารถตอบได้นะครับ ช่วงแรกเราวิ่งไป 10% แรก แบตเตอรี่เหลือ 72%และระยะวิ่งใช้ไป 64 กิโลเมตรบนจอแสดงผล แต่ระยะวิ่งจริง 50.4 กิโลเมตรซึ่งเทียบได้ประมาณ 78.8% จากระยะที่แสดงบนจอนะครับ บางช่วงเราก็มีการขับแบบปกติทดสอบอัตราตอบสนองและเบรก ซึ่งตัวขับ4ตัวนี้ทำออกมาได้ดีครับ ต่อมาเราวิ่งไปอีก 20% รวมเป็น 30%แบตเตอรี่เหลือ 52%และระยะวิ่งใช้ไป 190 กิโลเมตรบนจอแสดงผล แต่ระยะวิ่งจริง 161.5 กิโลเมตรซึ่งเทียบได้ประมาณ 85% จากระยะที่แสดงบนจอนะครับ และเมื่อครบ 2 รอบแบตเตอรี่เหลือ 46%และระยะวิ่งใช้ไป 227 กิโลเมตรบนจอแสดงผล แต่ระยะวิ่งจริง 199.4 กิโลเมตรซึ่งเทียบได้ประมาณ 87.8% จากระยะที่แสดงบนจอนะครับ ซึ่งถ้ามาดูอัตราการใช้พลังงานทั้งหมดตั้งแต่รถคันนี้วิ่งมารวม 600 กว่ากิโลเมตรจะอยู่ที่ 24.5 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ 100 กิโลเมตรซึ่งรถคันนี้เป็นรถทดลองขับ โดยปกติก็จะมีการให้ลูกค้าทดสอบอัตราเร่ง 0-50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือมากกว่า ซึ่งการขับขี่แบบนี้จะค่อนข้างสิ้นเปลืองการใช้พลังงานครับ เราใช้เวลาขับในทริปนี้ 2.4 ชั่วโมง ความเร็วเฉลี่ย 81 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และหากดูเฉพาะ 50 กิโลเมตรสุดท้าย อัตราการใช้พลังงานจะอยู่ที่ 17.1 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ 100 กิโลเมตรซึ่งในรถมิตินี้ถือว่าไม่แย่เลยนะครับ เนื่องด้วยมีการปั่นไฟกลับทุกครั้งที่ลดความเร็ว และมีเรทในการกู้คืนพลังงานดีมาก จึงทำให้ลดอัตราการสิ้นเปลืองได้ดีพอควรเลยครับ ซึ่งหากตั้งสมมติฐานว่าแบตเตอรี่ขนาด 108.8 กิโลวัตต์อเวอร์สามารถใช้ได้จริง 90% หรือ 97.9 กิโลวัตต์อเวอร์หากใช้อัตราการใช้พลังงาน 17.1 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ 100 กิโลเมตรมาคำนวณก็จะได้ระยะที่ประมาณ 573 กิโลเมตรตามลักษณะการขับขี่ที่เราไปทดสอบมาที่ความเร็วเฉลี่ย 81 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ช่วงล่างทำได้ดีนะฮะ สามารถปรับความนุ่มแข็งได้เหมือนกับ BYD HAND นั่นเองนะฮะ จะปรับแบบ Comfort หรือ Sport ก็ได้นะฮะ แต่ว่าตัวนี้จะปรับระดับความสูงของช่วงล่างไม่ได้นะ
จะเป็นแค่การปรับความนุ่มความแข็งเท่านั้นนะครับ ถึงจะมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่ แต่ก็มีระยะห่างจากพื้นไม่ได้สูงมากนะครับ โดยที่จุดที่ต่ำสุดสูงจากพื้นประมาณ 155 มิลลิเมตร ดังนั้นการขับลุยออฟโรดอาจจะเป็นข้อจำกัด และไม่แนะนำนะครับ หากระดับของพื้นมีความต่างเกินระดับดังกล่าวมากเกินไป ซึ่งอาจจะต้องดูว่ารุ่นที่ใช้แบตเตอรี่ 90.3 กิโลวัตต์อเวอร์จะสูงกว่าไหมนะครับ และในรุ่นก่อนนั้นระดับจะสูงกว่าประมาณ 30 มิลลิเมตรครับ เป็นรถใหญ่ฉะนั้นความรู้สึกเวลาขับเนี่ยเราจะรู้สึกเหมือนกับเราขับ SUV คันใหญ่ๆเลยนะฮะให้ความรู้สึกว่าใหญ่กว่าซ่งใหญ่กว่าหยวน plus เยอะพอสมควรเลยนะฮะให้ความรู้สึกที่มั่นคงกว่านะฮะเพราะว่ามันค่อนข้างใหญ่แล้วทุกคนอาจจะสงสัยว่าถ้ามันใหญ่อย่างนี้เนี่ยความแรงของมันจะแรงจริงหรือเปล่านะฮะก็เดี๋ยวไปชมกันเลยแล้วกันนะครับว่าจาก0ถึง100เนี่ยใช้เวลากี่วินาทีไปชมเลยครับเร็วแรงมากเลยนะครับ มาดูกันทีละเฟรมนะครับ เฟรมแรกเริ่มต้นเวลาและความเร็ว เฟรมถัดมาแต่ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ 1.8 วินาที และเฟรมนี้ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใน 4.51 วินาที ซึ่งไม่ห่างจากสเปคที่ 4.4 วินาทีมากนักนะครับ เพียงแต่ว่าซอฟต์แวร์จับเวลาของตัวรถเอง เวลาจะเดินช้ากว่าปกตินะครับ ตรงนี้อาจจะต้องรอซอฟต์แวร์อัปเดต ยังไงก็ดี ตัวนี้แรงพอๆกันกับรถซูเปอร์คาร์ช่วงออกตัวเลยครับ มาดูเรื่องการชาร์จนะครับช่วงเย็นของเมื่อวานนะครับผมก็ได้เอารถไปชาร์จที่สถานีชาร์จใหม่ใกล้บ้านนะครับเพิ่งเปิดใกล้บ้านมันสามารถที่จะจ่ายไฟได้มากสุดที่ 175 แอมป์ในบางกรณีก็อาจจะจ่ายไฟได้ถึง 200 แอมป์นะครับและช่วงของแรงดันเนี่ย 1,000 โวลต์เลยนะฮะก็คือเป็นตู้ที่รองรับระบบ 800 โวลต์นั่นเองเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันชาร์จได้เร็วจริงอย่างที่เขาโฆษณาหรือเปล่านะครับเหมือนกับ BYD รุ่นอื่นต้องปลดล็อกก่อนจึงจะเปิดฝาช่องชาร์จได้นะครับซึ่งตู้ชาร์จชุดนี้เป็นของ Star Charge ครับ1ตู้มี 2 หัวจ่ายโดยที่ระดับของแบตเตอรี่ตอนที่เริ่มชาร์จไม่ได้ต่ำมากอยู่ที่ 75% และได้กำลังที่ 86.3 กิโลวัตต์และหากมีรถมาชาร์จที่ตู้เดียวกันก็จะแบ่งไฟกันครับอย่างที่เห็นนี้ก็จะแบ่งไฟกันและเราก็ชาร์จได้ที่ 54.9 กิโลวัตต์ครับทีนี้หลายคนก็อาจจะสงสัยว่าแต่ในโฆษณาเนี่ยเขาบอกว่า BYD ถังสามารถชาร์จได้170กิโลวัตต์นี่ผมก็ต้องบอกว่าตู้ชาร์จที่เราไปเนี่ยมันจ่ายไม่ถึง170กิโลวัตต์นะครับมันจ่ายได้มากสุดที่120กิโลวัตต์ต่อ1ตู้แล้ว1ตู้เนี่ยมี2หัวนะฮะมันก็จะจ่ายแบ่งกันนะถ้าเกิดมีรถ2คันไปจอดเทียบกันแล้วชาร์จเนี่ยมันจะแบ่งไฟกันนะครับแต่ผมคิดว่ายังไงเจ้า BYD ถังคันนี้เนี่ยมันก็ชาร์จได้ที่170กิโลวัตต์ผมรู้ได้ไงล่ะฮะผมรู้ก็ตอนที่ผมทดสอบเจ้า blending brake หรือว่าเวลาเราเบรกแล้วมันเพิ่มเรทในการเจนไฟกลับเข้าไปในแบตนะครับมันสามารถรีเจนไฟกลับไปได้มากถึง176กิโลวัตต์ครับซึ่งผมเห็นแล้วผมก็ช็อกเพราะถือว่าเป็นรถไฟฟ้าคันแรกที่ผมทดสอบแล้วมีการรีเจนไฟกลับมากขนาดนี้นะฮะสำหรับการจอดรถอัตโนมัติก็จะคล้ายกับ BYD ให้นะครับสามารถเลือกการจอดให้รถหาตำแหน่งจอดเองหรือเราสามารถกำหนดเองว่าจะจอดขนานถอยเข้าซองหรือจอดแบบทะแยงนะครับมาดูตัวอย่างการจอดแบบที่รถหาช่องจอดเข้าซองเองกันนะครับPlease release the steering wheel and brake. Parking is in progress. Please pay attention.
Parking completed. ซึ่งในตัวอย่างนี้ใช้เวลาถอยเข้าซองประมาณนาทีครึ่งครับ หน้าจอควบคุมที่หมุนได้ ทั้งแนวตั้งและแนวนอนขนาด 15.6 นิ้ว หลายคนสงสัยว่าจะหมุนไปทำไม ส่วนใหญ่ที่นี่เขาไว้ดู TikTok ช่วงที่รอชาร์จครับ หรือการดูแผนที่แนวตั้งขณะขับขี่ หน้าจอจะบอกระดับ PM 2.5 ทั้งนอกรถ และภายในรถครับ และยังบอกสถานการณ์เชื่อมต่อต่างๆ รวมถึงความสูงจากระดับน้ำทะเล และมุมลาดเอียงของตัวรถด้วยครับ และซอฟต์แวร์บนจอก็ใช้งานได้ลื่นไหล และตอบโจทย์การใช้งานในจีนนะครับ ตัวที่ส่งออก หากมีการเพิ่ม Google และอื่นๆ ก็ต้องมาดูว่าจะยังทำงานได้ดีเหมือนในจีนไหมนะครับ ในจีนจะไม่มีบริการของ Google แต่ตัวจอควบคุมก็สามารถลง APK เพิ่มเติมได้ และสามารถเพิ่มฮาร์ดแวร์เพื่อทำการเชื่อมต่อกับ Apple CarPlay หรือ Android Auto ได้ครับ แสงสีของไฟภายในรถเนี่ย Ambient Light ก็ถือว่าทำมาได้ดีเลยนะฮะ โดยรวมเนี่ยผมถือว่าตอบโจทย์ใครที่กำลังมองหา SUV คันใหญ่ๆ แล้วเป็นไฟฟ้าล้วนนะครับ ก็ต้องมาดูว่าเข้ามาที่เมืองไทยเนี่ยเขาจะทำราคาได้ที่เท่าไหร่นะฮะ แล้วเข้ามาที่เมืองไทยเนี่ยจะเอารุ่นไหนเข้ามาทำตลาดนะครับ จะเป็น Plug-in Hybrid หรือว่าจะเป็นไฟฟ้าล้วนนะครับ เดี๋ยวเราต้องมาดูกัน ครับสำหรับวันนี้ก็ทดสอบเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะถูกใจแฟนๆ BYD โดยเฉพาะแฟนๆ BYD ถังนะครับ หรือรถถังครับหลายคนจะเรียกว่ารถถังนะฮะ ถ้าชอบนะครับยังไงก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆที่สนใจนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสับกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะออกมานะครับ ขอบคุณมากเลยครับที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ How is it? It's not bad. It's a big space, so I have enough room for my leg. And I think same for the back seat. It is quite wide with the armrest. I think it's good. Maybe you can try to sit in the third row. Okay. How is it in the far back? Not bad. So the Is it space shaking? is okay on the back seat. Space is okay. Not too big, but good enough. And it's a 3-point seat belt. And there's a cup holder here too. So to have your drinks safely here and here. So I think that's not bad. And there's a speaker sound system at the very back seat. Okay, so one can be a reviewer. Okay. There's a light. So there's a back light. There's a side light. And then there are front lights, right? And also air. So I think it's not bad.